วันนี้มากินลูกชิ้นค่ะ ไม่ใช่ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์นะคะ ลูกชิ้นพัทยาค่ะนะคะน้ำจิ้มมีแบบซีฟู้ดแล้วก็แบบเป็นมะขามแบบนี้มาเริ่มเลยลูกชิ้นปลาระเบิดชิ้นในตำนาน